ทุกคนเคยไหมครับเวลาเล่นหมากรุกอะสถานการณ์แบบพัซเซิลเนี่ยไม่ค่อยโผล่มานะครับตอนที่เราทำพัซเซิลเนี่ยเราทำผ่านหมดเลยบางคนเรตติ้งพัซเซิลเนี่ย 2,000 บวกแล้วนะครับแต่ว่าเรตติ้งจริงเนี่ยยังไม่ถึง 1,001 ด้วยซ้ำสิ่งนี้มันเกิดจากอะไรซีรีส์ Positional Understanding จะทำให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้นครับสำหรับซีรีส์นี้จะอธิบายเกี่ยวกับตำแหน่งในเกมหมากรุกนะครับเพื่อที่เราจะได้วิเคราะห์ได้ว่าฝั่งขาวหรือฝั่งดำเนี่ยกำลังดีกว่าแล้วเราควรเดินมูฟไหนถึงจะดีที่สุดส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพัซเซิลมันเกิดจากฝ่ายหนึ่งเนี่ยเดินดีมากส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเดินพลาดหรือไม่ก็รับมือแบบไม่แม่นพอและโดยส่วนมากเนี่ยสถานการณ์แบบพัซเซิลเนี่ยจะเกิดจากการที่เรา improve position ขึ้นมาทีละนิดนะครับในแต่ละมูฟเราต้องเดินให้มีประโยชน์ที่สุดและถ้าฝ่ายไหนมีประโยชน์มากกว่ากันเนี่ยฝ่ายนั้นก็จะได้เปรียบนะครับแล้วจังหวะนั้นเนี่ยค่อยใช้สกิลของพัซเซิลไปใช้ก็จะทำให้ชนะเกมได้ง่ายขึ้นครับซึ่งคำถามคือเราควรเดินยังไงในแต่ละมูฟเราต้องพิจารณาอะไรบ้างเพื่อให้สถานการณ์แบบพัซเซิลเกิดขึ้นบ่อยๆแล้วเราก็จะได้ลงโทษคู่ต่อสู้เพื่อชนะซีรีส์นี้จะมีคำตอบให้ทุกคนครับก่อนจะเริ่มเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องหน่อยนะครับถ้ากดแล้วก็ไปเริ่มตอนแรกกันเลยสำหรับ EP แรกเนี่ยเราจะมาพูดกันถึง Space กับ Activity นะครับถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือ Space เนี่ยคือพื้นที่เล่นส่วน Activity เนี่ยคือความ Active หรือความมีประโยชน์ของชิ้นของเราลองดูสถานการณ์นี้Material เท่ากันนะครับขาวกับดำตาเนี้ยเป็นตาขาวเดินถ้าเราลองดู Position นี้แบบดีๆขาวกำลังได้เปรียบดำอยู่นิดนึงนะครับต่อให้ Material จะเท่ากันทำไมถึงได้เปรียบอยู่นิดนึงเพราะว่าพื้นที่เล่นของขาวเนี่ยมีมากกว่านะครับลองสังเกตม้าสีดำที่ D7 ดูม้าสีดำที่ D7 เนี่ยเป็นม้าที่ไม่มีอนาคตเลยนะครับเพราะถูกพร3ตัวเนี้ยกดพื้นที่ด้านหน้าอยู่ทำให้ไม่ว่ามันโดดไปไหนเนี่ยตายทุกที่นะครับสมมติว่าโดดมา F6 เนี่ยก็ไปไหนต่อไม่ได้อยู่ดีเพราะไปไหนก็โดนควีนเล็งอยู่โอเคต่อให้มา H5 จะกินไม่ได้แต่ม้าก็อยู่ที่ขอบกระดานอยู่ดีหรือจะโดดมาที่ B6 ถ้าโดดมาก็กินพรที่ C4 ไม่ได้อยู่ดีเพราะบิชอปคุมอยู่จะเห็นว่าพื้นที่เล่นของม้า D7 เนี่ยน้อยมากเลยนะครับแถมม้าตัวนี้ก็ยังบังบิชอป C8 อยู่ด้วยจะเห็นว่าบิชอป C8 เนี่ยออกไม่ได้นะครับเพราะม้ามันบังอยู่พรตัวนี้ก็บังอยู่นะครับบิชอป F8 ก็เช่นกันออกไม่ได้นะครับเพราะว่าติดพร E7 ถ้าจะออกก็ต้องออกฝั่ง G7 ไม่ก็ H6 เอาซึ่งจะเห็นว่าตัวเนี่ยมันเล่นยากกว่านะครับถ้าเรามาสังเกตพีซฝั่งขาวกันบ้างจะเห็นว่าบิชอป C1 เนี่ยโอ้โหแถวยาวเลยนะครับโล่งๆเลยออกไปไหนก็ได้บิชอป F1 ก็มีพื้นที่เล่นนะครับ2ช่องนี้อนาคตเขาอาจจะดันพรขึ้นไปเพื่อให้มีช่องเล่นเพิ่มนะครับหรือเขาอาจจะเอามาตั้งที่ E2 เพื่อที่จะไปต่อก็ได้เหมือนกันนะครับอย่าง Queen D1 เนี่ยในแนวเฉียงเนี่ยออกได้ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นจากตัวอย่างเนี้ยจะเห็นว่า Material เท่ากันแต่ขาวเนี่ยได้เปรียบนิดๆจาก Space แล้วก็ Activity ของตัวนะครับซึ่งไอสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากพร3ตัวนี้แหละครับที่มันยึดเซนเตอร์ไว้แข็งมากทำให้พื้นที่เล่นของดำเนี่ยน้อยกว่าพื้นที่เล่นของขาวอยู่นิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นขาวเนี่ยจึงได้เปรียบอยู่ถ้าดูคร่าวๆง่ายๆเนี่ยจะเห็นว่าขาวเนี่ยคุมตั้งแต่แถวที่1ถึงแถวที่5นะครับส่วนดำเนี่ยเล่นได้แค่3แถวสุดท้ายทำให้สเปซของขาวเนี่ยมีมากกว่ามาดูตัวอย่างนี้กันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสเปซเยอะก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้เปรียบเสมอไปนะครับซึ่งจากสถานการณ์เนี้ยจะเห็นว่าขาวเนี่ยพยายามจะดันเพื่อเอาสเปซเยอะเกินไปนะครับพรพวกนี้อยู่สูงมากโอเคมีสเปซเยอะกว่าจริงแต่ว่ามันเป็นการ over extend นะครับคือดันสูงเกินไปทั้งที่ตัวอื่นเนี่ยยังไม่พร้อมทำให้โดนล้วงได้ง่ายๆเลยนะครับเช่นพร E4 เนี่ยกำลังโดนม้าดำโจมตีอยู่นะครับโอเคมีม้าขาวป้องกันอยู่แต่ม้าขาวก็จะพาสซีฟนะครับบิชอปดำที่ C8 เนี่ยก็พร้อมออกมากๆเลยนะครับในแนวนี้ส่วนพร A4 กับพร C4 เนี่ยก็ต้องพึ่ง minor piece ตัวอื่นเพื่อป้องกันนะครับเช่นพร A4 เนี่ยทำให้เรือเนี่ยต้องป้องกันอยู่นะครับขยับไปไหนก็ยากขึ้นเพราะม้า C3 เนี่ยมีภาระที่จะต้องป้องกันทั้ง A4 แล้วก็ E4 ด้วยนะครับส่วนพร C4 ก็โดนม้าโจมตีอยู่นะครับโอเคมีบิชอป E2 ป้องกันอยู่แต่ว่าบิชอป E2 เนี่ยก็จะขยับไปไหนไม่ได้มากนักนะครับซึ่งเห็นว่ารูปเกมประมาณนี้ขาว over extend เกินไปนะครับมีสเปซจริงแต่ก็ไม่ได้เปรียบครับเกมนี้โอเคเรามาดู position นี้กันนะครับอันนี้ material เท่ากันเลยนะครับขาวกับดำถ้าวัดกันแค่ตัวเลขเนี่ยมันควรเสมอถูกไหมครับแต่มันไม่ใช่สิครับเราลองเทียบความเก่งของม้า C3 กับความเก่งของบิชอป D7 ดูครับว่าอะไรเก่งกว่ากันมองแวบเดียวก็รู้ใช่ไหมครับว่าม้าเก่งกว่าเพราะบิชอปตัวนี้เดินไปไหนไม่ได้เลยเดินได้แค่ช่องเดียวนะครับถึงเดินไปก็ติดอยู่ดีออกไม่ได้เพราะสตรัคเจอร์ของพรเนี่ยมันถูกล็อกไว้หมดแล้วม้าก็เลยเก่งกับพื้นที่นี้มากๆนะครับจะเห็นว่าม้าตัวนี้แอคทีฟกว่านะครับสามารถโดดไปเรื่อยๆที่ไหนก็ได้เลยบิชอปตัวนี้พาสซีฟนะครับก็แค่อาจจะเดินไปป้องกันหรือเดินคิงมาป้องกันอะไรเงี้ยม้าอาจจะพยายามเล่นด้านขวาก็ได้นะครับพยายามดันพรพวกนี้ขึ้นไปเอาคิงไปแอคทีเวตแล้วก็อย่าไปยุ่งกับโครงสร้างพรของดำนะครับเพื่อให้บิชอปเนี่ยติดอยู่ข้างในเท่านี้ขาวก็ชนะแล้วครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าแอคทิวิตี้ของม้าเนี่ยเหนือกว่าบิชอปเยอะเลยครับเคสนี้เดี๋ยวมาดูตัวอย่างนี้กันนะครับตัวอย่างนี้ลองเดากันนะครับว่าฝั่งไหนกำลังได้เปรียบอยู่ตอนนี้ material เท่ากันนะครับแล้วก็เป็นตาขาวเดิน
ดูแวบเดียวก็รู้ใช่ไหมครับว่าขาวได้เปรียบกว่าเพราะว่าสเปซของขาวเนี่ยมีมากกว่านะครับแถวทั้งหมดตรงนี้ขาวเป็นคนคุมหมดเลยจะเห็นว่าดำเนี่ยมีแค่บิชอปตัวเดียวนะครับที่ล้ำมาที่พื้นที่ของขาวแต่ก็ไม่ได้มีตัวอะไรมาช่วยนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสเปซของขาวเนี่ยเยอะกว่านะครับแถมบิชอปขาว C1 เนี่ยแอคทีฟมากๆด้วยเพราะว่าทางเปิดโล่งถ้าเทียบกับบิชอป C8 ของดำเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับม้าของนางก็ยังไม่ได้เดเวล็อปออกมาใช้นะครับเพราะฉะนั้นเรือเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดอ่อนได้นะครับในแนวนี้ขาวจะเดินควีนไปที่ D4 นะครับเพื่อโจมตีเรือที่ไม่มีทางหนีเบสมูฟของดำคืออาจจะเอาควีนมาปิดนะครับในกรณีที่สมมติควีนขาวกินเข้าไปเนี่ยดำก็จะได้เดเวล็อปม้าฟรีขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นขาวเนี่ยจะไม่มีวันกินนะครับในเคสนี้สิ่งที่ขาวทำอาจจะดันพรขึ้นไปโจมตีควีนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะได้สเปซเพิ่มขึ้นมาอีกถูกไหมครับเพราะว่าพรเนี่ยจะคุมช่อง D6 แล้วก็คุมช่อง F6 ไว้แถมม้าก็ยังไม่เดเวล็อปนะครับทำให้สถานการณ์เนี่ยดำอึดอัดมากเลยนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยดำจะแพ้ในที่สุดเรามาดูตัวอย่างสุดท้ายกันครับตัวอย่างนี้เป็นเกมจริงที่เกิดในรายการหมากรุกชิงแชมป์โลกปี 1985 นะครับระหว่างแกรี่แคสปาลอฟกับอนาโตลีคาปอฟซึ่งแคสปาลอฟเนี่ยเล่นดำนะครับส่วนคาปอฟเล่นขาวสถานการณ์นี้ขาวกับดำสูสีกันนะครับแต่คาปอฟเลือกที่จะเอาเรือเนี่ยมาแบตเตอรี่กับควีนที่ D1 นะครับซึ่งเป็นมูฟที่ไม่แย่ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้สูสีกันมากเลยนะครับชิ้นของแต่ละฝั่งเนี่ยค่อนข้างแอคทีฟโดยเฉพาะม้าที่ B4 ของแคสปาลอฟนะครับและแน่นอนครับมูฟต่อไปทำให้เกิดฉายา The Octopus Knight ขึ้นนะครับแคสปาลอฟเดินม้ามาที่ D3 ครับซึ่งม้าตัวนี้ถูกบิชอปซัพพอร์ตอยู่ม้า D3 เนี่ยทำให้แบตเตอรี่ของเรือกับควีนเป็นอัมพาตทันทีนะครับเพราะว่าถูกม้าบังแถมตาต่อไปเนี่ยดำขู่ที่จะเดินพรขึ้นมาฟอกเอาม้านะครับซึ่งเห็นว่าควีน D2 เนี่ยเป็นอัมพาตทันทีเลยนะครับเดินไปตาไหนก็อันตรายทั้งหมดจุดเซฟสุดคือ C2 ซึ่งเดินมาก็อยู่ในรัศมีโจมตีของบิชอปอยู่ดีทำให้สเปซของขาวเนี่ยอุดอู้มากเลยนะครับเพราะม้าตัวนี้ตัวเดียวเลยมูฟต่อไปคาป๊อปเดินม้า A3 หลบลงมาที่ B1 นะครับเพื่อที่จะหลบการฟอกของพรและจุดเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นของความแพ้ของขาวแล้วครับเพราะว่าดำเนี่ยดันพรขึ้นมาไล่บิชอปนะครับบิชอปมีทางเลือกเดียวคือต้องถอยจากนั้นแคสปาลอฟดันพรขึ้นมาโจมตีม้าต่อนะครับม้าต้องขยับม้าขยับไปที่ A4 เพื่อโจมตีบิชอป C5 นะครับบิชอปถอยไปที่ D6 คาป๊อปขอแลกบิชอปนะครับซึ่งแคสปาลอฟไม่แลกเลือกที่จะแอคทีฟเรือมาที่ C8 นะครับซึ่งเห็นว่าชิ้นของดำเนี่ยแอคทีฟสุดๆนะครับตอนนี้ช่อง C เนี่ยเป็นของดำทั้งหมดแถมม้า D3 เนี่ยเทพมากเลยนะครับแทบจะกดคุมอยู่ทั้งกระดานฝ่ายขาวเลยแบบนี้เรียกว่าแอคทิวิตี้สูงสุดเลยล่ะครับเรียกว่าม้าตัวเดียวแบกทั้งกระดานเลยก็ได้คาป๊อปเดินพรขึ้นไปที่ B3 นะครับจากนั้นก็เล่นกันไปเรื่อยๆนะครับจนมาถึงตาที่ 26 ควีนเพิ่งเริ่มจะได้แอคทีฟนะครับคาป๊อปเดินควีนไปที่ A2 ซึ่งผ่านไปทั้งหมด10มูฟนะครับถ้านับจากม้าโดดลงมาที่ D3 กว่าควีนจะได้เริ่มแอคทีฟจากนั้นก็เล่นกันไปเรื่อยๆนะครับและจากจุดเริ่มต้นของม้า D3 ตัวเดียวเนี่ยทำให้ดำเนี่ยเป็นฝ่ายคุมเกมได้ทั้งหมดเลยนะครับและสุดท้ายก็จบลงด้วยชัยชนะของแคสปาลอฟซึ่งเป็นแชมป์โลกในปี 1985 นะครับซึ่งจะเห็นว่ามูฟที่ 16 การที่แคสปาลอฟเดินม้ามาที่ D3 เนี่ยม้าตัวเนี้ยแบกทั้งกระดานจนชนะได้เลยแหละครับด้วยแอคทิวิตี้ที่สุดยอดมากโดยที่สถานการณ์เนี้ยฝ่ายดำแมททีเรียลตามหลังบวก1ด้วยซ้ำเรามาสรุปกันหน่อยนะครับคลิปนี้เราพูดถึงสเปซและแอคทิวิตี้สเปซเนี่ยคือพื้นที่ที่เราสามารถเล่นได้ยิ่งถ้าฝ่ายไหนมีสเปซเยอะกว่าก็จะมีทางเลือกในการเล่นเยอะกว่ามีพื้นที่ที่ทำให้พีซของเราเนี่ยเดินไปได้หลากหลายตำแหน่งกว่าซึ่งโดยทั่วไปแล้วเป็นเรื่องดีแต่ก็ไม่ได้ดีเสมอไปมันมีบางโพซิชันที่ถ้าเรา over extend หรือว่ารีบดันเยอะเกินไปเนี่ยต่อให้เรามีสเปซเยอะแต่ถ้าเราไม่พร้อมบุกเราก็ไม่ได้เปรียบอยู่ดีส่วนคำว่า activity คือประโยชน์ของพีซของเราแต่ละตัวในขณะนั้นๆเกมหมากรุกเนี่ยมันไม่ได้วัดว่าเรา material เหนือกว่าเท่าไหร่แต่มันวัดว่า material ที่เรามีเนี่ยทำอะไรได้มากแค่ไหนจากตัวอย่าง The Octopus Knight เนี่ยจะเห็นว่าบาง position เนี่ยม้าตัวเดียวอาจจะมี impact มากกว่าเรือกับควีนรวมกันก็ได้เพราะว่า activity สูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมทำให้ชิ้นส่วนของเราในกระดานมีประโยชน์ได้ครบทุกชิ้นนะครับโอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนแรกถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับสำหรับตัว positional understanding เนี่ยเดี๋ยวเราจะรันกันยาวๆอีกหลายท็อปิกเลยนะครับท็อปิกน่าจะเป็นอะไรฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ